สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งบทเรียนของเรานะครับและธีมของเราในวันนี้ก็สดใสมากเลยนะครับชมพูหวานแหววเนื้อหาที่เรากำลังจะคุยกันในวันนี้คือ talking about tendencies หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่า tendencies หมายถึงอะไรนะครับไม่เป็นไรครับขอให้เก็บคำถามนั้นไว้ในใจและมาหาคำตอบจากบทเรียนนี้ไปด้วยกันครับก่อนอื่นนะครับมีคำถามคือ What are the things you do on a regular basis? What are the things you do on a regular basis? และเจ้าสำนวน on a regular basis ก็แปลว่าเป็นประจำนั่นเองครับ so เราทำอะไรเป็นประจำอยู่ครับหลายคนน่าจะมีคำตอบมากมายอยู่ในใจนะครับเรามาดูกันว่าคำตอบนี้ตรงกับที่ผมเตรียมมาหรือเปล่า I compliment other people ชื่นชมคนอื่นครับ compliment แปลว่าชื่นชมนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับแต่เราไม่ลืมที่จะชื่นชมตัวเองด้วยนะครับ I volunteer and do small acts of kindness ฉันอาสาสมัครและทำความดีเล็กๆน้อยๆคำว่า acts of kindness แปลว่าการทำความดีอย่างที่ไม่ได้วางแผนมาก่อนนั่นเองครับหรืออาจจะเป็น I'm early to bed early to rise เข้านอนเร็วตื่นแต่เช้าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับ early to bed คือเข้าไปที่เตียงเร็ว early to rise คือทำตัวของเราให้ลุกขึ้นมาจากเตียงให้เร็วนั่นเองครับหรือจะเป็น I exercise and eat healthy ฉันออกกำลังกายและกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนอกจากนี้อาจจะเป็น I meditate ฉันทำสมาธิเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับ I work hard ฉันขยันทำงานฉันขยันเรียนขยันอ่านหนังสือหรืออาจจะเป็น I participate in activities participate แปลว่าเข้าร่วมฉันเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเป็นประจำ I see failures and weaknesses as opportunities to improve คำว่า failure คือความล้มเหลวนั่นเองครับ weakness คือความอ่อนแอหรือจุดอ่อนของเรา weaknessesคือมีความอ่อนแอหรือจุดอ่อนมากกว่าหนึ่งนั่นเองครับและฉันมองความล้มเหลวและความอ่อนแอเหล่านั้นเป็นโอกาสเพื่อพัฒนาตัวเอง So which tense do you use to describe regular or habitual actions tense อะไรนะที่เราใช้ในการอธิบายกิจกรรมที่เราทำเป็นประจำ regular actions habitual actions กิจกรรมที่เป็นกิจวัตรประจำวันนั่นเองครับและประโยคก่อนหน้านี้ที่เราดูมาทั้งหมดอยู่ในรูปของ the simple present I'm early to bed and early to rise I exercise and eat healthy แต่นี้ไม่ใช่เนื้อหาที่เรากำลังโฟกัสกันในบทเรียนนี้นะครับอีกหนึ่งคำถามคือ what do you do when you are hungry เวลาที่เราหิวนะครับเราทำอะไรหรือคุณทำอะไรWhat do you do when you are hungry? For me, I tend to buy a banana. ฉันมักจะซื้อกล้วยนะครับมันง่ายมากเลยแค่ไปเซเว่นเราก็ได้กล้วยมานะครับหรือจะเป็น I tend to have some bubble tea ของโปรดเลยนะครับ bubble tea ชานมไข่มุกสังเกตคำว่า tend to นะครับอีกหนึ่งคำถามครับ What do you do when someone is talking too much and you are bored?เวลาที่ใครบางคนพูดมากเกินไปนะครับแล้วทำให้เรารู้สึก bored คือเราเบื่อนั่นเองครับ so what do you do คุณจะทำอะไรคำตอบอาจจะเป็น I will usually walk away นะครับโดยปกติแล้วฉันอาจจะเดินหนีไปหรือจะเป็น I will usually put on my earphones and listen to music put on my earphones ก็คือใส่หูฟังนั่นเองนะครับโดยปกติแล้วฉันก็จะใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงนี่เป็นสิ่งที่ผมทำเป็นประจำเลยนะครับอีกหนึ่งคำถามครับ Who makes you angry Who makes you angry ใครทำให้คุณโกรธได้ My brother he's always telling bad jokes He's always telling bad jokes พี่ชายของฉันเองนะครับเขาชอบเล่ามุกแป๊กตลอดเลยมุกแย่ๆหรือมุกแป๊กนั่นเองนะครับ bad jokes ทุกคนสังเกตนะครับ he's always telling ใคร
รงสร้างของมันเป็นลักษณะนี้อยากให้ทุกคนดูที่รูปนะครับ Your jokes are becoming unbearable เป็นการเปรียบเทียบเข้ากับเจ้าหมีนะครับถ้าหากว่าโจ๊กของเรามัน bad jokes มันเป็นมุกแป๊กนะครับมันจะ unbearable ทนไม่ได้ทนฟังไม่ได้นั่นเองครับหมีไม่ทนฟังมุกของเรานั่นเองครับ So look at the examples from the text and answer the questions สืบเนื่องจากบทเรียนก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้อ่าน text ไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลองมาวิเคราะห์ประโยคเหล่านั้นกัน In situations like these we will often feel like running away or punching our enemy on the nose คำถามคือ Does sentence A refer to the future or to no specific time ข้อความ A นะครับมันหมายถึงเวลาในอนาคตหรือมันไม่ได้ระบุเวลามาคุณคิดว่าคำตอบคืออะไรครับ We will often feel like running away No specific time ไม่ได้ระบุเวลามานั่นเองฉะนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับอนาคตนะครับ B The same stress hormones make us aggressive or overvigilant and tend to cause us to overact tend to cause us to overact Doesn't tense B talk about something that is always true or often true ประโยค B นะครับพูดถึงบางอย่างที่เป็นจริงเสมอหรือเป็นจริงอยู่บ่อยๆคุณคิดว่าอะไรคือคำตอบครับ often true เป็นจริงอยู่บ่อยๆนั่นเองครับฉะนั้นไม่ได้แปลว่ามันจะเป็นแบบนี้เสมอไป tend to cause C Your teacher is always picking on you is always picking Does sentence C refer to an action happening at the moment of speaking or to no specific time at all ประโยค C นะครับอ้างถึงเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นขณะที่พูดหรือไม่ได้ระบุเวลามาเลยคุณคิดว่าอะไรคือคำตอบครับ No specific time at all ประโยคนี้ไม่ได้ระบุเวลามาเลย is always speaking ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณขณะที่พูดนั่นเองครับ There are a number of ways we can refer to actions that are likely to happen เวลาที่เราพูดถึงบางอย่างที่มักจะเกิดขึ้นนะครับหรือที่เราเรียกว่า tendencies แนวโน้มหรือการมักจะทำบางอย่างมันก็มีหลายวิธีนั่นเองครับวิธีที่ 1 always the present continuous วิธีที่ 2 will infinitive หรือจะเป็นวิธีที่ 3 ครับ tend to or tend not to เรามาดูความแตกต่างและวิธีการใช้ของ 3 แบบนี้กันดีกว่าครับแบบแรก always the present continuous This usually refers to negative tendencies but not always เวลาที่เราใช้ always กับ the present continuous เรากำลังพูดถึงแนวโน้มในเชิงลบหรือสิ่งที่เราจะทำเป็นเชิงลบนะครับแต่ก็ไม่เสมอไปเรายังจำตัวอย่างของเราได้ไหมครับ My brother's always telling bad jokes พี่ของฉันชอบเล่ามุกแป๊กตลอดเลยแต่ความเป็นจริงแล้วเขาอาจจะไม่ได้เล่ามุกแป๊กอยู่เสมอไปก็ได้นะครับ She's always complaining about her job She's always complaining about her job เธอชอบบ่นเรื่องงานของเธอเป็นประจำเจอหน้าทุกครั้งบ่นเรื่องงานอยู่เป็นประจำนั่นเองครับแต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะครับและนี่คือ negative tendencies แนวโน้มในเชิงลบแบบที่ 2 ครับ will infinitive which in this case doesn't have a future reference and refers to general tendencies และเวลาที่เราใช้ will กับ infinitive ในบริบทนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอนาคตแต่มันคือแนวโน้มทั่วไป When I'm bored
I will usually walk away เวลาที่ฉันเบื่อโดยปกติฉันก็จะเดินหนีไปหรือจะเป็น I will usually put on my earphones and listen to music โดยปกติแล้วฉันก็จะใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงเห็นไหมครับว่า I will usually walk away I will usually put on my earphones พวกนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ future reference หรือการอ้างถึงอนาคตนะครับแต่มันคือ general tendencies แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นทั่วๆไปไม่ได้ระบุเวลามาด้วยนะครับและแบบสุดท้ายครับแบบที่3 tend to หรือจะเป็น tend not to which refers to a person likely to behave in a certain way เวลาที่คนหนึ่งนะครับมีแนวโน้มที่จะทำบางสิ่งบางอย่างหรือมักจะทำบางสิ่งบางอย่างเราจะใช้ tend to I tend to buy a banana when I'm hungry เวลาที่หิวก็จะไปซื้อกล้วยหรือจะเป็น I tend to have some bubble tea when I need energy ฉันมักจะดื่มชานมไข่มุกนะครับเวลาที่อยากได้พลังงานไม่รู้ว่าเราจะได้พลังงานมากขึ้นหรืออย่างอื่นมากขึ้นกอดกันแน่นะครับและหลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการพูดถึง tendency หรือแนวโน้มเรียบร้อยแล้วนะครับอยากจะให้ทุกคนมาลองทำแบบทดสอบกันดู Complete the text use one word for each gap เดี๋ยวเราเติมคำในช่องว่างไปด้วยกันนะครับ If there's one thing I really don't like about school is when my teacher asks me a question out of the blue ถ้ามีหนึ่งอย่างที่ฉันไม่ชอบเลยเกี่ยวกับโรงเรียนก็คงเป็นตอนที่ครูตั้งคำถามกับฉัน out of the blue นี้เป็นสำนวนนะครับซึ่งมีความหมายว่า if something happens out of the blue it is very unexpected ถ้าบางอย่างเกิดขึ้นแบบ out of the blue นะครับมันจะแปลว่าเกิดขึ้นอย่างไม่ได้คาดการมาก่อนหรือเกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งตัวนั่นเองครับ so when my teacher asks me a question out of the blue เวลาที่ครูถามฉันโดยที่ฉันไม่ได้ตั้งตัวไว้เลย You know when she suddenly calls out John what do you think She usually does it when I'm trying to talk to Ben about football คุณรู้ไหมว่าอยู่ๆเขาก็เรียกขึ้นมาจอห์นคุณคิดว่าไงซึ่งเป็นตอนที่ฉันพยายามคุยกับเบนเรื่องของฟุตบอลเสมอเลย My t-shirts ช่องว่างตรงนี้คำตอบน่าจะเป็นอะไรดีครับ My t-shirts always complaining that I'm talking when I should be listening และครูนะครับก็ชอบ complaining ซึ่งมีความหมายว่า to say that you are annoyed dissatisfied or unhappy about something or someone เวลาที่เราพูดนะครับว่าเราไม่พอใจเรารำคาญหรือเราไม่โอเคกับบางคนหรือบางอย่างคือเรา complain ซึ่งก็คือบ่นนั่นเองครับ so my teacher's always complaining that I'm talking when I should be listening และครูชอบบ่นเสมอเลยว่าฉันชอบพูดตอนที่ฉันควรจะตั้งใจฟัง Anyway at times like this my mind tends และช่องว่างตรงนี้คำตอบน่าจะเป็นอะไรดีครับ Good job Anyway at times like this my mind tends to go blank and I will inevitably forget everything that I've ever learned ยังไงก็แล้วแต่เวลาแบบนี้ my mind tends to go blank หัวของฉันก็มักจะว่างเปล่านะครับ and I will inevitably forget everything และฉันก็มักจะลืมทุกอย่างแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ inevitably used for saying that something is certain to happen and cannot be avoided เราใช้คำนี้นะครับเมื่อเราเห็นว่าบางอย่างมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนและเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงมันได้หรือที่เราใช้คำว่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับ
and I will inevitably forget everything that I've ever learned แล้วฉันก็ลืมทุกอย่างที่ฉันเรียนมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองครับ It's extremely embarrassing. Unfortunately, my teacher is always doing this to me และมันเป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างมากเลยนะครับแต่โชคร้ายคุณครูชอบทำแบบนี้กับฉันเสมอเลย Embarrassing means making you feel ashamed, nervous, or uncomfortable ทำให้เรารู้สึกอายรู้สึกประหม่ารู้สึกไม่ค่อยสบายนั่นเองครับก็คือน่าอับอายขายหน้า I don't know why. The thing is that I tend คำตอบน่าจะเป็นอะไรดีครับ I tend not to mind answering questions when the teacher asks for a volunteer ฉันก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันนะแต่ประเด็นคือ I tend not to mind answering questions เราต้องรู้จักคำว่า mind doing something used in questions and negatives เราใช้ในคำถามนะครับและประโยคปฏิเสธ means to be annoyed or worried by something มันแปลว่ารำคาญใจกังวลใจเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองครับ so I tend not to mind ก็จะแปลว่าฉันไม่รำคาญใจหรือฉันรู้สึกโอเคที่จะตอบคำถามนั่นเองครับ In fact I คำตอบในช่องว่างตรงนี้น่าจะเป็นอะไรดีครับ I will often be the first person with their hand up จริงๆแล้วนะฉันเป็นคนแรกเลยแหละที่ยกมือขึ้น The problem is that the teacher tends not to choose me to answer these questions ปัญหาคือครูไม่ค่อยเลือกฉันให้ตอบ เท่านั้นเอง tend not to choose me to answer these questions Has she got something against me or am I paranoid หรือคุณครูมีบางอย่างเกี่ยวกับฉันหรือฉันคิดมากไปเอง Paranoid means feeling extremely nervous and worried เวลาที่เรารู้สึกประหม่ามากเกินไปนะครับหรือกังวลมากเกินไปนั่นคือเรากำลัง paranoid และหลังจากที่คุณได้อ่านเรื่องเกี่ยวกับจอห์นและคุณครูของเขาไปแล้วนะครับผมมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะชวนให้ทุกคนคิดกัน Do you sympathize with John or his teacher? Why or why not? Sympathize มีความหมายว่า to feel sorry for someone because you understand their problems เวลาที่เรารู้สึกเสียใจไปกับใครนะครับเพราะว่าเราเข้าใจปัญหาของเขาเรา sympathize นั่นเองครับหรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเห็นใจ Do you sympathize with John or his teacher? Why or why not? ทุกคนเห็นใจใครครับระหว่างจอห์นหรือครูของเขา เราสามารถตอบคำถามนี้โดยใช้โครงสร้างดังต่อไปนี้ได้ครับ In situations like this, I will often feel like I tend to I am always อยากให้ทุกคนคิดคำตอบของตัวเองไว้นะครับแต่เก็บคำตอบเหล่านั้นไว้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้าเราจะมาแชร์คำตอบเหล่านั้นด้วยกันครับ Thank you for your kind attention และขอบคุณมากสำหรับการตั้งใจรับฟังรับชมนะครับ